What is good everyone? Angie is here again. หมดตรุษจีนกันไปแล้วนะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้พักผ่อนแล้วก็ใช้เวลาร่วมกับครอบครัวและญาติมิตรพี่น้องกันอย่างอบอุ่นนะคะบางคนอาจจะงงแล้วเฮ้ยทำไมวันนี้จีนมันพูดภาษาไทยอะปกติมันพูดภาษาอังกฤษไม่ใช่หรอคืออย่างนี้ค่ะมันมีที่มาเวลาเราพูดภาษาไทยกันเนี่ยบางทีมันจะมีมุกตลกหรือว่าคำศัพท์บางอย่างที่เราเก็ตกันในภาษาไทยแต่ว่าเวลาแปลออกไปเป็นภาษาอังกฤษแล้วคนต่างชาติไม่เก็ตเขาไม่คำด้วยเพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยจะเปลี่ยนมาพูดภาษาไทยแล้วก็ทำซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษแทนนะคะแล้วที่ยังคงทำซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็เพราะว่าบางอย่างที่เราสงสัยอ่ะเราแทบจะหาคำตอบในภาษาอังกฤษไม่ได้ด้วยซ้ำและเราเชื่อค่ะว่ายังมีเพื่อนๆชาวต่างชาติอยู่บนโลกอีกมากมายที่เขาสงสัยสิ่งเดียวกับเราและเขาอาจจะผ่านมาหาคำตอบในช่องนี้ก็ได้ค่ะถ้าเราเข้าใจตรงกันแล้วงั้นก็ไปต่อกันเลยเชื่อว่าถ้าพูดถึงวอลต์ดิสนีย์นะคะแทบจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักเขาเลยบางคนเป็นแฟนพันธุ์แท้บางคนเป็นแฟนพันธุ์เทียมบางคนเป็นแฟนพันธุ์ทางก็ว่าไปอย่างไรก็ตามนะคะถ้าใครทันตอนเปิดเรื่องแบบนี้คุณไม่เด็กแล้วค่ะทุดเรามาต่อเรื่องของเรากันต่อดีกว่านะเวลาเราดูการ์ตูนกันตอนเด็กๆอะค่ะเราก็จะสนุกไปกับเนื้อเรื่องสนุกไปกับตัวละครทั้งสุขทั้งเศร้าไปกับมันแต่ว่าเราจะไม่คิดตั้งคำถามอะไรเยอะแยะเหมือนเวลาเราเป็นผู้ใหญ่อย่างเช่นเราคงไม่สงสัยว่าทำไมเจ้าป่าต้องเป็นสิงโตล่ะซิมบ้าจริงๆมันอาจจะเป็นเสือหรือเป็นแรดหรือเป็นกระทิงก็ได้นะหรือว่าเรื่องราวการผจญภัยของหุ่นกระบอกพินอคคิโอที่ได้กลายเป็นเด็กในที่สุดอาจจะเป็นเพียงจินตนาการของเกเปโตก็ได้แต่เรื่องที่เราสงสัยและจะมาหาคำตอบไปด้วยกันกับเพื่อนๆในวันนี้นะคะไม่ใช่ทั้ง2เรื่องนั้นเลยแต่เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นการ์ตูนแอนิเมชันเต็มเรื่องแรกของดิสนีย์ที่ถูกปล่อยออกมาในปี 1937 ซึ่งถ้าบอกชื่อเรื่องไปเนี่ยทุกคนจะต้องร้องอ๋อกันยาวๆแน่เลยชื่อเรื่องก็คือ Snow White and the Seven Dwarfs หรือ Snow White กับคนแคระทั้ง7นั่นเองค่ะถึงแม้จะดูเรื่องนี้กันมาตั้งแต่ยังเป็นละอ่อนน้อยแต่เราเชื่อว่าหลายๆคนยังจำเนื้อเรื่องกันได้โดยเฉพาะฉากที่ Snow White กัดแอปเปิลอาบยาพิษของแม่มดใจร้ายเข้าไปแล้วก็สิ้นสติล้มลงเมื่อคนแคระทั้ง7มาพบกันนำร่างของนางไปนอนอยู่ในโลงแก้วท่ามกลางบรรยากาศเศร้าโศกเสียใจก่อนที่เจ้าชายจะบังเอิญผ่านมาเห็นแล้วก็ระลึกได้ว่านี่มันรักแท้ของฉันที่ร้องเพลงจีบกันเมื่อตอนต้นเรื่องนี่นะแล้วก็มอบจุมพิษให้กับ Snow White และทำให้นางฟื้นขึ้นมาได้ราวปาฏิหาริย์แต่มีใครเคยสงสัยกันหรือเปล่าคะว่ายาพิษที่อาบอยู่บนแอปเปิลของ Snow White เนี่ยมันเป็นยาพิษแบบไหนซึ่งถ้าเราสงสัยอะไรแบบนี้เหมือนกันงั้นก็ไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าแต่ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบกันเนี่ยเรามาค่อยๆแกะกันออกไปทีละสเต็ปดีกว่าค่ะเริ่มจากวิธีปรุงยาพิษของแม่มดเลยถ้าใครจำได้นะคะแอปเปิลที่ Snow White กัดเข้าไปเนี่ยเป็นแอปเปิลที่อาบยาพิษซึ่งแม่มดได้ปรุงไว้ในหม้อปรุงยาจากนั้นจึงหย่อนแอปเปิลลงไปเพื่อให้ยาพิษเคลือบผิวของแอปเปิลและอาการของ Snow White ก็คือหลังจากกัดแอปเปิลเข้าไปเพียงคำเดียวนางก็เกิดอาการวิงเวียนและจบด้วยอาการ sleeping death หรือว่าหลับราวกับตายนั่นเองค่ะนี่แหละค่ะคือข้อมูลทั้งหมดที่เรามีวิธีปรุงยากับอาการของ Snow White ค่ะซึ่งจะนำไปสู่ทฤษฎีต่างๆต่อความเป็นไปได้ว่ายาพิษของแม่มดนั้นเป็นยาพิษชนิดไหนในวันนี้เราก็ได้รวบรวมสรุปให้เพื่อนๆฟังกันทั้งหมด4ทฤษฎีค่ะไปเริ่มกันเลยทฤษฎีแรกนะคะไม่ต้องไปหาอะไรที่ไหนไกลเลยเพราะว่ามันคือเมล็ดแอปเปิลนี่เองเช่นเดียวกับผลไม้ชนิดอื่นๆนะคะเมล็ดแอปเปิลมีส่วนประกอบหลักเป็นใยอาหารและส่วนสำคัญอื่นๆที่จะทำให้เติบโตขึ้นมาเป็นต้นแอปเปิลต้นใหม่ค่ะแต่น้อยคนนักนะคะที่จะรู้ว่าเมล็ดแอปเปิลนั้นซ่อนความลับอันน่ากลัวไว้ข้างในซึ่งทำให้การกินเมล็ดแอปเปิลนั้นไม่ปลอดภัยค่ะเมล็ดแอปเปิลมีส่วนประกอบที่อันตรายอยู่คือ cyanogenic glycoside ซึ่งหากเอนไซม์ในร่างกายของเรานะคะย่อยส่วนประกอบนี้เข้าไปจะทำให้มันแปรสภาพไปเป็นสารพิษที่รู้จักกันในชื่อว่า cyanide ได้แต่ไม่ใช่ว่าการเผลอกลืนเมล็ดแอปเปิลเข้าไปสักแบบ1-2 เม็ดจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตนะคะเพราะก็เหมือนยาค่ะอย่างเวลาเรากินยามันก็ต้องมีโดสของมันใช่ไหมคะคนหนัก60 กิโลขึ้นไปกินพารา2 เม็ดคนน้ำหนักต่ำกว่า60ให้กินเม็ดเดียวไม่อย่างนั้นตับจะทำงานหนักอย่างนี้เป็นต้นนะคะสำหรับยาพิษก็เช่นกันค่ะมันก็ต้องมีโดสที่เหมาะสมกับมันเพื่อที่จะทำให้เกิดอันตรายกับเราได้นะคะซึ่งปริมาณของสารพิษที่ต้องการสำหรับมนุษย์ผู้ใหญ่น้ำหนัก60 กิโลกรัมนั้นต้องใช้แอปเปิลถึง25 ผลเลยทีเดียวแต่ถ้าเป็นเด็กหนัก25 กิโลกรัมก็อาจจะใช้แอปเปิลแค่10 ผลก็สามารถมีฤทธิ์ที่เพียงพอแล้วโดยอย่าลืมนะคะว่าแอปเปิล1 ผลน่ะมันมีหลายเมล็ดซึ่งถ้าหากแม่มดต้องการใช้เมล็ดแอปเปิลในการปรุงยาเพื่อฆ่า Snow White จริงๆนะคะนางจะต้องบดเมล็ดแอปเปิลอย่างละเอียดเพื่อให้มันปล่อยสารพิษออกมาหรือทีก็คือนางจะต้องดัดแปลงพันธุกรรมเพื่อให้แอปเปิล1 ผลเนี่ยมีเมล็ดอ่อนๆที่สามารถเคี้ยวได้ง่ายอยู่ข้างในมากเท่ากับแอปเปิล20 กว่าผลซึ่งแอปเปิล1 ผลน่ะมันก็มีเมล็ดอยู่หลายเมล็ดข้างในใช่ไหมล่ะคะสำหรับอาการเมื่อได้รับสารพิษนี้เข้าไปนะคะก็จะมีอาการวิงเวียนปวดหัวอาเจียนความดันโลหิตตกและเข้าสู่ภาวะโคม่าได้ค่ะ
ทฤษฎีที่ 2 ใช้สารพิษที่ชื่อว่า tetrodotoxin ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในหมู่นักเดินเรือ มีฤทธิ์รุนแรงมากกว่าไซยาไนด์ถึง 1,000 เท่าเลยทีเดียว โดยพิษนี้พบได้จากในตับ รังไข่ ลำไส้ และผิวของปลาปลากระเป้านั่นเองค่ะ ซึ่งพิษจากปลาปลากระเป้าเนี่ยจะหยุดการทำงานของระบบประสาท รวมไปถึงการทำงานของกล้ามเนื้อในระบบหายใจทำให้ผู้ที่ได้รับพิษเข้าไปเนี่ยความดันเลือดตก เกิดอาการวิงเวียน กล้ามเนื้ออ่อนแรง ไม่สามารถขยับตัวได้ หมดสติ และถึงขั้นเสียชีวิตได้ในที่สุด ในช่วงแรกๆผู้ป่วยอาจอยู่ในสภาวะไม่รู้สึกตัว ซึ่งในขั้นนี้นี่แหละที่จะทำให้คนรอบข้างเข้าใจผิดและโดนฝังทั้งเป็นได้ เหมือนกับสโนไวท์ที่ทุกคนเข้าใจว่าตายแล้วคนแคระนำไปบรรจุไว้ในโลงแก้ว มันจะโชคดีอะไรเบอร์นั้นนะ แต่ในพื้นที่ส่วนใหญ่ของเยอรมนีมันไม่ได้ติดทะเลไง และปลาปักเป้าส่วนใหญ่ก็มักอาศัยอยู่ในแถบอบอุ่นอย่างมหาสมุทรแปซิฟิกหรือว่าทะเลแดง แต่ตรงประเทศเยอรมนีมันคือมหาสมุทรแอตแลนติกแล้วไง เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะตัดอันนี้ออกไปได้นะคะทฤษฎีที่ 3 ใช้สารพิษจาก poison hemlock ซึ่ง hemlock นะคะเป็นพืชชนิดหนึ่งที่หาได้ง่ายในแถบยุโรป โดยพืชชนิดนี้มักจะขึ้นอยู่ตามดินที่เปียกชื้น แล้วไอ้ดินที่เปียกชื้นเนี่ยมันหาได้ง่ายที่ไหนล่ะ ก็ใกล้ชายฝั่งไงล่ะจ๊ะ ซึ่งพิษของ hemlock เนี่ยจะทำให้ร่างกายเริ่มชาและมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ปอดเป็นอัมพาต และที่น่ากลัวก็คือพิษของ hemlock นะคะไม่ได้มีผลต่อสมอง ดังนั้นตั้งแต่ที่พิษเริ่มออกฤทธิ์จนกระทั่งเราตายผู้ป่วยจะรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาเชโดอันนี้ก็ดูใกล้เคียงนะเนี่ยทฤษฎีสุดท้ายใช้สารพิษจาก deadly nightshade ซึ่ง deadly nightshade นะคะเป็นพืชชนิดหนึ่งที่หาได้ง่ายในยุโรปผลของมันหน้าตาละไม้คล้ายเบอร์รี่แสนอร่อยซึ่งอาจทำให้คุณเข้าใจผิดได้แต่ว่ามันเต็มไปด้วยพิษที่ออกฤทธิ์เร็วและทำให้ร่างกายเป็นอัมพาตค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยแหละที่ดูเป็นไปได้มากที่สุดด้วยความที่สองพี่น้องตระกูลกริมต้นฉบับกับดิสนีย์ไม่ได้มีเฉลยให้ว่าตกลงยาพิษมันทำมาจากอะไรกันแน่เราก็เลยได้แต่มานั่งสงสัยกันอย่างนี้เนี่ยแหละเพื่อนๆคิดว่าทฤษฎีไหนมีความเป็นไปได้มากที่สุดก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะหรือถ้าใครมีทฤษฎีอื่นก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังเช่นกันนะคะสำหรับใครที่มักจะมีคำถามสงสัยอะไรที่คนเขาไม่สงสัยกันแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆฟังกันแล้วก็กด subscribe เพื่อมาสงสัยเรื่องอื่นๆกันต่อด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอจรลีไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ